Amazing จอร์แดนคลิปนี้เราจะไปตะลุยเจอราชเมืองโรมันไข่มุกแห่งโบราณคดีที่ว่ากันว่าเป็นเมืองพันเสาขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้วอลังการมากเลยค่ะวิวจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยนะคะเราออกเดินทางจากกรุงอัมมานเมืองหลวงของประเทศจอร์แดนไปที่เจอราชค่ะเจอราชนะคะก็อยู่ทางตอนเหนือห่างออกไปประมาณ50กิโลเมตรนะคะนั่งรถก็ดูวิวสบายๆไปเรื่อยๆประมาณ40นาทีถึง1ชั่วโมงก็จะมาถึงเจอราชแล้วค่ะมาถึงที่ตรวจตั๋วแล้วค่ะสำหรับค่าเข้าชมนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ10 JD หรือประมาณ450-500 บาทแต่ถ้ามีจอร์แดนพาสก็ใช้เข้ามาได้เลยนะคะโบราณสถานแห่งนี้ตั้งแต่ศตวรรษที่2มีพื้นที่กว่า 800,000 ตารางเมตรจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะมหาบายสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาถึงเจอราชแล้วค่ะจากอัมมานนะคะก็ขับรถมาที่เจอราชใช้เวลาประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะก็จะมาถึงเมืองพันเสาเมืองโบราณของประเทศจอร์แดนค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่นี่นะคะก็ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงในการเดินเท้าเที่ยวให้ครบทุกสถานที่เตรียมตัวกันมาดีๆนะคะตอนนี้ก็เริ่มอากาศจากหนาวมาเป็นร้อนแล้วค่ะร้อนแล้วค่ะร้อนแล้วตอนนี้แดดแรงมากๆนะคะเรากำลังจะไปดูเมืองพันเสาที่เจอราชกันค่ะอยู่กับพี่แดงนะคะเย้นครเจอราชเป็นอดีต1 ใน 10หัวเมืองเอกทางตะวันออกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรโรมันโบราณค่ะสันนิษฐานว่าเมืองนี้สร้างในช่วง200-100 ปีก่อนคริสตกาลเลยนะคะที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้คือถนนคาโดหรือถนนโคโลเนเป็นถนนสายหลักในการเข้าออกเมืองแห่งนี้ค่ะต่อมาเรื่อยๆจากถนนคาโดที่นี่ก็จะเจอกับวิวอันสวยงามของเมืองเจอราชค่ะและแน่นอนว่าเราจะหยุดพัก Peace Position กันสักนิดค่ะสถาปัตยกรรมบนหัวเสาโบราณนะคะถือว่ายังสมบูรณ์อยู่มากๆแม้ว่าจะมีส่วนที่ทรุดโทรมลงไปแล้วค่ะสมัยนั้นก็มีท่อระบายน้ำรวมทั้งน้ำพุใจกลางเมืองซึ่งเป็นที่สิงสถิตของนางไม้ตามความเชื่อของกรีกโบราณด้วยค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปสู่วิหารเทพีอาร์ทิมิสเทพีประจำเมืองเจอราชกันค่ะค่ะก็ขึ้นมาถึงข้างบนวิหารอาร์ทิมิสแล้วนะคะจะเป็นยังไงบ้างติดตามกันนะคะบนยอดเขาตรงนี้นะคะเห็นเมืองเก่าและเมืองใหม่ตัดสลับกันนะคะสวยมากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ฮันน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะแล้วจะเจอเมืองใหญ่ขนาดนี้ว่ากันด้วยบริเวณนี้นะคะเป็นวิหารเทพีอาร์ทิมิสเทพีประจำเมืองเจอราชสร้างในปีคริสตศักราช150สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ทำบูชายัญที่บวงสรวงแด่เทพีอาร์ทิมิสชมบรรยากาศและถ่ายรูปกันแล้วก็มีของฝากติดไม้ติดมือกันจากเจอราชไปด้วยนะคะ
ขอบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ไปครบทุกที่นะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินต่อมาเรื่อยๆชื่นชมธรรมชาติและบรรยากาศแถวนี้นะคะ เราก็จะผ่านโบสถ์เก่าทีโอดอร์และหินจารึกโบราณ หินจารึกโบราณที่นี่เชื่อกันว่าจารึกไว้ตั้งแต่กรีกโรมันเลยนะคะ ซึ่งบอกถึงประวัติศาสตร์และวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างอาคารค่ะ มีที่เจอราชยังขุดค้นพบร่องรอยของยุคเหล็กและยุคสำริดด้วยนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีตภายใต้การปกครองของโรมันมาตั้งแต่โบราณค่ะ ภายในอาคารที่นี่นะคะไม่มีร้านอาหารหรือว่าร้านสะดวกซื้อนักท่องเที่ยวก็ควรจะพกขวดน้ำเล็กๆมาด้วยและภายในสถานที่ก็มีห้องสุขาให้ใช้บริการได้ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอัธจันทร์ทิศใต้ The South Theater กันแล้วค่ะ ภายในที่นี่นะคะก็มีประตูโค้งด้านหน้า และมีอัธจันทร์ที่มีที่นั่งกว่า 3,000 กว่าที่นั่ง แบ่งเป็น 32 แถว สถาปัตยกรรมที่นี่ก็จะใกล้เคียงกับโรมันเธียเตอร์ที่อยู่ใจกลางเมืองอัมมานนะคะ รวมทั้งเธียเตอร์อีกฝั่งหนึ่งของเจอราชทางทิศใต้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่จะแตกต่างกันเล็กน้อย สวยงามน่าทึ่งมากๆค่ะ ดูวิวจากทางด้านล่างไม่ธรรมดาขนาดนี้เขาว่ากันว่าขึ้นไปท็อปวิวจะสวยมากกว่านี้อีก เราขึ้นไปดูกันค่ะ มาถึงข้างบนแล้วค่ะอลังการมาก เราก็หยุดพัก Peace Position กันสักครู่นะคะ เดินทางมาถึง Temple of Zeus หรือวิหารของเทพซีอุสค่ะ ตามเชื่อของกรีกโรมันโบราณเทพซุสหรือซีอุสเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า สายฟ้า กฎหมายและความสงบยุติธรรม ที่บริเวณนี้พบว่าชาวกรีกเคยมาสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนชาวโรมันค่ะ และชาวโรมันได้มาสร้างที่เดียวกันในศตวรรษที่ 2 ดูได้จากฐานและส่วนต่างๆนะคะ เป็นกำแพงวัดสูงกว่า 10 เมตร ได้รับการอนุรักษ์มาจนถึงปัจจุบันค่ะ มองวิวจาก Temple of Zeus ลงมาจะเห็น Oral Forum อยู่ด้านล่างนะคะ วิวสวยงามที่นี่อลังการจริงๆค่ะ หลายคนบอกว่าที่นี่นะคะมีความรุ่งเรืองมากมีทั้งวัดเสาโค้ง อัฐจันทร์แต่ว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวในปีค.ศ. 749 ค่ะทำให้ถูกทำลายไปหลายส่วนเลยค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่ตอนนี้ยังมีการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเราก็นำอดีตมาสู่ปัจจุบันให้เราได้เห็นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับนครเจอราช ไข่มุกแห่งโบราณคดี มรดกทางวัฒนธรรมที่ตกทอดกันมา พวกเราพี่ราวี พี่ฮาน่าและน้องยาร่าก็ขอ Peace Position กันตามสถานที่ต่างๆเราทริปหน้าจะพาไปที่ไหนติดตามชมกันนะคะ